ในพระคัมภีร์อพยพ Today we will open the scripture Exodus. ซึ่งผมเทศนาในพระธรรมอพยพมาหลายสัปดาห์แล้ว I preached on Exodus for many weeks already. ทำไมผมจึงเทศนาในพระธรรมตอนนี้ Why I preach on this scripture? เพราะว่าพระคัมภีร์อพยพนั้นได้สะท้อนถึงบางสิ่งบางอย่างกับคริสเตียนในปัจจุบันนี้ Because in Exodus has reflect something for Christian. ได้สะท้อนให้เราเห็นบางสิ่งบางอย่างระหว่างคนอิสราเอลกับคริสตจักรในสมัยนี้ We can see something between Israelite and the church today. สะท้อนเรื่องแรกก็คือว่าอิสราเอลถูกปลดปล่อยจากอียิปต์ให้พ้นจากความเป็นทาส It reflects that Israelite has been set free from Egypt, from slave. ซึ่งเป็นเหมือนกับคริสเตียนในปัจจุบันนี้ที่พระเจ้าไถ่ให้พ้นจากความบาปผิดทั้งสิ้น Like Christian today, that God redeem us from all the sin. และสะท้อนสิ่งที่สอง And the second that reflects ชีวิตอิสราเอลที่อยู่ในแผ่นดินทินทุรกันดาร40 ปี the life of Israel in the wilderness. ก็ได้สะท้อนถึงคริสเตียนในปัจจุบันว่า Reflect of Christian life today. เราอยู่ในระหว่างการรอคอยตามพระสัญญาของพระเจ้า That we are on the journey waiting for His command. จนกว่าพระเจ้าจะตอบในคำอธิษฐานของเรา Until God answer our prayer. และสะท้อนสิ่งที่สาม And reflected the third thing. เมื่ออิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน When Israelite reached to Canaan. และได้ครอบครองตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ And they rule over as God promised to them. ก็จะเหมือนกับคริสเตียนที่จะเกิดความอุดมสมบูรณ์และความรุ่งเรืองฮาเลลูยา Like Christian that will be abundant. เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สะท้อนสามสิ่งระหว่างอิสราเอลกับคริสตจักรในสมัยนี้ It is three things that reflected from Israelite and the church. ทีนี้เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราได้รับการรับรองที่มาจากพระเจ้า The question how we going to do to get the support ก่อนพระเยซูเสด็จกลับมา before Jesus coming back. ก่อนที่เราจะไปสู่แผ่นดินของพระเจ้า Before we reach to His kingdom. พระวจนะของพระเจ้าในอพยพจะสะท้อนบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา The word of God in Exodus teach us something. วันนี้เราจะเปิดอพยพบทที่ 13 ด้วยกัน When we open Exodus 13, ผมจะให้พี่น้องอ่านในข้อที่ 9 จนถึงข้อที่ 16 I will let you read from verse 9. เราจะยืนขึ้นด้วยกันครับ We will stand up and read it. Yeah. ข้อที่ 9 จนถึงข้อที่ 16 ผมจะอ่านนะครับสำหรับท่านพิธีนี้จะเป็นดังรอยสำคัญที่มือของท่าน และดังเครื่องระลึกระหว่างในตาของท่านเราอ่านด้วยกันได้ เมื่อพระธรรมของพระเจ้าจะได้อยู่ในปากของท่าน เพราะพระเจ้าได้ทรงนำพวกท่านออกจากอียิปต์ด้วยพระอันทรงฤทธิ์เพราะฉะนั้นท่านจงปฏิบัติตามกฎพิธีนี้ตามกำหนดทุกปีไป เมื่อพระเจ้าทรงนำท่านไปยังแผ่นดินของคนกานาอันดังที่พระองค์ได้ทรงปฏิญาณไว้กับท่านและบรรพบุรุษของท่านว่าจะทรงยกแผ่นดินนั้นให้แก่ท่านทุกอย่างที่เบิกคันครั้งแรกนั้นท่านจงแยกถวายแด่พระเจ้าและลูกสัตว์หัวปีตัวผู้ที่เกิดจากสัตว์ใช้งานของท่านก็เป็นของพระเจ้าจงเอาลูกแกะไทยลูกลาหัวปีถ้าไม่ไทยจงหักคอมันเสียจงไทยบุตรชายหัวปีทั้งหลายของมนุษย์ไว้ทั้งหมดต่อไปภายหน้าเมื่อบุตรของท่านจะถามว่าทำไมจึงทำอย่างนี้จงเล่าให้เขาฟังว่าพระเจ้าทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์จากแดนทาสด้วยฤทธิ์พระหัตถ์ครั้นพระทัยของฟาโรห์ดื้อไม่ยอมปล่อยให้พวกเราไปพระเจ้าจึงทรงประหารบุตรลูกหัวปีทั้งหลายในประเทศอียิปต์ทั้งของมนุษย์และของสัตว์ด้วยเหตุฉะนี้ข้าจึงถวายบรรดาสัตว์หัวปีตัวผู้แด่พระเจ้าแด่บุตรชายหัวปีทั้งหลายของข้าก็ไถ่ไว้พิธีนี้จะเป็นดังรอยสำคัญที่มือของท่านและดังเครื่องหมายระหว่างในตาของท่านเพราะพระเจ้าได้ทรงนำพวกเราออกจากอียิปต์ด้วยพระหัตถ์สาธุการแด่พระเจ้า Blessed be your name. พระวจนะของพระเจ้าทุกตอนนั้น God's word. ได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้า Every scripture is เป็นประโยชน์ต่อชีวิตของเรา and benefit to our จะ life เสริมสร้างชีวิตของเรา to encourage us, ในเช้าวันนี้ strengthen us. เราเชื่อว่า We believe that พระเจ้าทรงนำชีวิตของเราทั้งหลายเสมอมา God lead us และพระเจ้าจะทรงนำชีวิตของเราทั้งหลายตลอดไป and He will continue leading us. เราเชื่อว่าระหว่างนี้ We believe that เรารักพระเยซู we love Jesus. เราดำเนินชีวิตกับพระเยซู We live with Jesus.
และเชื่อว่า And we believe พระเจ้า that จะทำการอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเสมอ God will make a great thing in ขอบ our คุณพระ life. เจ้าในเช้า We นี้ thank you, Lord, ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า in Jesus' name. เอเมนเชิญพี่น้องนั่งลงครับ You can have a seat back. พี่น้องพระวจนะของพระเจ้าที่โมเสสได้พูดกับอิสราเอลในเวลานี้ The scripture that Moses told Israelites ได้พูดถึงพันธสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อคนที่เชื่อพระเจ้า talk about the promise of God to believers. ถ้าเรามีคำถามว่าพระเจ้าทรงสัญญาอะไรไว้กับคนของพระเจ้าบ้าง If today you have question, what is the promise that God has to believers? พระเจ้ามีพระสัญญาไว้มากมายสำหรับคนของพระเจ้า He have many promise for His people. ถ้าเราถามว่าตัวเราสัญญาไว้อะไรกับพระเจ้าบ้าง If we ask ourselves what we promise to God, เราเองก็มีสัญญากับพระเจ้าไว้หลายเรื่องเช่น we เดียวกัน also might have many things that we promise to Him. และอะไรบ้างที่มนุษย์ได้สัญญากับมนุษย์ด้วยกัน And what that the man promised to the man. เราเองก็มีสัญญากับมนุษย์ด้วยกันเช่นเดียวในชีวิตข We องเรา also have a promise to the man together. คำสัญญาเป็นสิ่งที่สำคัญ Promising is the important thing. และสิ่งที่สำคัญกว่าคำสัญญาคือการทำตามคำสัญญานั้น The thing that important than promise is follow that promise. เอเมนไหมครับ Amen. เพราะฉะนั้นเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า Therefore, when we walk with พระ God, เจ้าสัญญากับเราว่า God promised to us จะ that ทรงรักเรา He will love us, ดูแลเรา take care of รับ us, ผิดชอบชีวิตของเรา take responsibility. ไม่ทอดทิ้งท่าน Don't abandon us. พระเจ้าทำอย่างนั้นจริง And God do that. ๆ เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงสัญญาไว้กับอิสราเอลว่า Therefore, God promised to Israelites, จะให้แผ่นดินคานาอันเป็นมรดก He will give them Canaan. สุดท้ายทุกคนที่เชื่อฟังพระเจ้า Finally, those who obey God, ติดตามพระเจ้า follow God, รับแผ่นดินนั้นเป็นมรดก receive that land. ปัจจุบันนี้พระเจ้าสัญญาไว้ว่า Today, God promised พระ that เจ้าจะให้คนของพระเจ้ารุ่งเรืองขึ้น His people will be lifted up. จะให้แผ่นดินสวรรค์เป็นมรดก He will give the kingdom of พี่น้อง heaven. ถ้าเราเชื่อว่าพระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเราอย่างไร Today, if you believe the promises God has to you และเราเชื่อฟังพระเจ้า and you obey God, สิ่งนั้นจะเป็นจริงในชีวิตของท่าน that thing will become true in your life. เราจะได้รับแผ่นดินสวรรค์เป็นมรดกใน You ชีวิต will ของเรา receive the เอ kingdom เมนอยู่ไหนครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเราเห็นได้ว่าพระเจ้ารับผิดชอบ We can see that God take care. พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ He never abandoned human. พระเจ้าไม่เคยดูถูกมนุษย์ He never looked down on us. ไม่ว่ามนุษย์จะอยู่ในสภาพอย่างไรก็ตาม No matter what is the condition of พระ us, เจ้ารับผิดชอบเสมอ God always แต่ takes สิ่งที่สำคัญที่พระเจ้าต้องการจากชีวิตของมนุษย์ But the important thing that God requires from us คือให้มนุษย์รับผิดชอบกับพระเจ้าบ้าง is to have some responsibility. อะไรที่พระเจ้าอยากให้มนุษย์ได้รับผิดชอบกับพระ What เจ้า does บ้าง God want man to do with พระ him? คัมภีร์ตอนนี้ก็ได้พูดถึงพิธีต่าง This scripture talk about many things. ๆ เป็นพิธีที่นำเรานั้นไปสู่พระพรของพระเจ้า The thing that lead us to the blessing of เป็น God วิธีการของพระเจ้าที่จะทำให้เราได้รับพระพรจากพระ is เจ้า the way that we can receive blessing. ผมจะให้หัวข้อคำเทศนาในวันนี้ว่า My topic today, ความจริงเรื่องการมอบถวายแด่พระเจ้าแล้วได้รับพระพร the truth about giving to God and get blessing. อะไรที่เราทำให้พระเจ้าแล้วเราได้รับพระพร What that we doing for God and we get. ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ Everyone who's sitting here, เราจะต้องจำเริญขึ้น we must be lifted up. เอเมนไหมครับ Amen. เราต้องการความจำเริญขึ้นในนิเวศของพระเจ้า We want to see the good thing happen. เราต้องการมีเงินทอง We want to have money. เราต้องการมีบ้านเรือนได้หนา We want to have house and land. เราต้องการมีครอบครัวที่ดี We want to have a good family. เราต้องการลูกที่ดี We want to have a good children. เราต้องการอาชีพที่ดี We want to have a good work. เราต้องการงานการรับใช้ที่ดี We want to serve God well as คนของพระเจ้าถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า เราจะจำเริญขึ้น the people of God. If we obey God, our life will be, อาชีพของเราจะจำเริญขึ้น our career will be blessed. ชีวิตของเราจะจำเริญขึ้น Our life will be blessed. นักเรียนนักศึกษาที่เดินติดตามพระเจ้า The student that follow God, ถ้าเราเชื่อพระเจ้า if you believe God, ฟังเสียงของพระเจ้า listen to His voice, เราจะได้รับการอวยพรในหน้าที่การเรียนของเรา we will be blessed in what we doing. คนที่ทำงานในโลกนี้ Those who working in มี this เจ้า world, นาย help boss, มีลูกน้อง help your staff. เราจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้า You will get blessing from God ถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า if you obey God. เพราะฉะนั้นวิธีการในการเดินชีวิตกับพระเจ้าจะทำให้เราได้รับพระพร So how we live with God will make us get blessing.
แต่เราจะดำเนินตามวิธีไหนนั่นคือสำคัญที่ But สุด which way we going to follow? เพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนเราอยู่เสมอ God always teach us. เพราะพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้จึงบอกความจริงเรื่องการมอบถวายแด่พระเจ้าแล้วจะได้รับพระพรนั้นเป็นอย่างไร We see the truth about giving to God. บางคนถวายแล้วก็อยากจะได้ Some people give and want to get. ซึ่งผมเคยเทศนาไปแล้ว I preached before. และผมก็บอกว่าในพระธรรมมาราคีนั้นพระเจ้าก็บอกว่าพระเจ้ารับรองเราอยู่แล้ว In Malachi, God said He already supplied for us. พระเจ้าท้าทายเราแล้วว่าถ้าเรามีชีวิตกับพระเจ้า He challenged us already that if we live with God, เป็นดังเครื่องบูชาแด่พระเจ้า in our life like the พระเจ้ารับรองอยู่แล้ว God already. เพราะฉะนั้นท่าทีที่ว่าเราถวายแล้วเราจะได้นั้นมันจะตกไป So the attitude that giving to God and we will get มันไม่ is สำคัญ not ในชีวิตของ important เรา anymore in our life. มันไม่สำคัญอีกต่อไป It's not important. แต่พระเจ้าได้พูดอีกข้อหนึ่งบอกว่า But God called another word. การมอบถวายนั้นเป็นการคืนให้กับพระเจ้า Giving to God is like return to God. แสดงถึงความรับผิดชอบ Show your responsibility. ที่เรามีบทบาทมีหน้าที่ That we have a duty. We have ที่มีชีวิตอยู่ต่อพระพักตร์พระเจ้า that as we live before Him, เป็นบุโรหิตของพระเจ้า become His priest. รับผิดชอบต่อพระเจ้า Take care of His word. ถ้าเราทำตามหน้าที่แสดงความรับผิดชอบต่อพระเจ้า If we do our job role, take responsibility. ไม่จำเป็นที่จะอยากได้ No need to have a. ไม่จำเป็นว่าเราจะได้อะไร And not important what we going to get. แต่ถ้าเราทำหน้าที่อย่างดีที่สุด If we do our job the best, พระเจ้ารับผิดชอบท่าน God will take care. เอเมนไหมครับ Amen. พระเจ้าจะรับผิดชอบท่าน God will take care. พี่น้องนี่คือสิ่งที่สำคัญมาก It is important. ผมอยากจะมีคำถามวันนี้ I have question. วันนี้ถ้าเรามีรถเรือนบ้านไร่นาและเงินทองที่ดิน Today, if you have all the assets แล้วก็เราอยู่ในประเทศของเรา and you live in your country, มีคำถามอยู่ว่า the question is, ไม่ว่าเราจะได้มาด้วยวิธีใดก็ตาม no matter how you get that thing, นั่นไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญ that is not important. แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า The important is, ถ้าเกิดว่าเราเองไม่มีผู้สืบทอดมรดกเหล่านี้ if you don't have a descendant, คำถามก็คือว่า the question is, ทรัพย์สินของท่านจะตกอยู่กับใคร your treasure will belong to who? ทีนี้มีช้อย4ข้อให้ท่านตอบ There are 4 choices. ข้อที่หนึ่งคือตกอยู่กับคนข้างบ้านเรา Number 1, become to your neighbor. เขารู้ว่าเรามีทรัพย์เยอะ They know that you have a lot of money ตายหมดแล้ว and you already there. ไม่ได้ฟ้องทรัพย์อีกต่อไป You did not look after it ทรัพย์นั้นต้องเป็น anymore. ของเพื่อนบ้านในที่สุด So your asset will belong to your neighbor. นั่นคือข้อที่หนึ่ง That is choice ข้อที่สอง 1. Choice 2, ทรัพย์นั้นต้องเป็นตกเป็นเจ้านายของเรา belong to your boss เพราะว่าเขาดูแลเราอยู่ because they take care of your ปก life. ป้องเราอยู่ They protect your ให้ life. งานเราท Give your word. ำต้องเป็นเจ้านายของเรา So it must become to your boss. ต่อไป Number 3, ทรัพย์นั้นต้องตกอยู่กับลูกน้องของเรา it will fall to your staff เพราะลูกน้องของเราดูแลเราตลอด because your staff working for you ดูแลเรามาตลอดชีวิตของเรา and take care, serve you the whole life. เป็นลูกน้องที่มีความรักภักดี Is a faithful servant. สมควรจะได้รับมรดกทั้งหมด They are worthy to get all these things. สุดท้าย And the last, ตกเป็นของประเทศนี้ fall to become to the country. เพราะว่าไม่มีใครรับมรดกแทน Because no one is the descendant. ต้องเป็นของประเทศนี้ So it will belong to the government, the เพราะประเท country. ศนี้ให้ที่ดินกับเรา Because this country give you ให้ land, หน้าที่การงานกับเรา give you work, ให้ได้นากับเรา give you the thing. พี่น้องว่า4ข้อนี้ข้อไหนถูกต้อง What is the 1 choice? 2 3 4 1, 2, 3. พี่น้องจำได้ไหม4ข้อนี้ข้อไหนครับ ข้อไหนครับ Which number? ข้อไหนครับ Which number? ทรัพย์ของท่านตกอยู่กับใคร Your assets. ถ้าไม่มีบรรพบุรุษรับผิดชอบ ไม่มีลูกหลานรับผิดชอบ ข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่4ครับ Number 4. ตกอยู่กับประเทศนี้ So it will belong to. ท่านเอาไปสวรรค์ไม่ได้ If you cannot go to heaven, เอาไปนรกก็ไม่ได้ you cannot take to heaven or ตกอยู่ hell. กับเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ It cannot go to your neighbor. เจ้านายก็ไม่ได้ Cannot go to your boss. ลูกน้องก็ไม่ได้ Cannot go to your staff. ประเทศนี้ But to the country. เพราะว่าท่านเกิดที่ประเทศนี้ Because you born in this country. พี่น้องเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในพระเจ้า Therefore today we are in God. เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันชีวิตของเราไม่สามารถเอาสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้ไปอยู่กับพระเจ้าได้ It is the same. We cannot take the thing we have in this world to
be with God. แต่มีลูกหลานผู้สืบทอดมรดกแทนเรา But you have the descendant. นั่นคือความจริง And that is the truth. แต่บางคนอาจจะพาทรัพย์ท่องไปในโลกนี้ Some people might got all the money, ขับรถเที่ยวในโลกนี้ go around the world, ขับเรือยอชต์เที่ยวในโลกนี้ drive the car, drive the yacht, พกเงินเที่ยวในโลกนี้ได้ have the money in the world. เราสามารถมีเสรีภาพและใช้สิ่งที่เรามีอยู่ได้ We can have freedom and use what we have. แต่มันมีเวลาของมัน But there is a time. วันหนึ่งเราจะไม่มีเวลาใช้ One day we will have no time to แต่ use คนอื่นจะใช้ it. But other people will use it. วันหนึ่งนั้นเราสิ้นสุดเวลาแห่งการใช้สิ่งที่เรามีอยู่ When our time is finished. เพราะว่าสิ่งนั้นมันไม่ใช่ของเรา Because that is not belong to us. แต่เราแค่เพียงมีสิทธิ์ชั่วคราว We just have the temporary authority และบริหารสิ่งที่เรามีอยู่นั้นอย่างถูกต้อง and manage what we have. เช่นจ่ายภาษีให้กับรัฐ For example, pays the tax to the government. เหมือนคนไทยบุคคลธรรมดา Like Thai people, อย่างน้อย 7% at least 7%. นั่นคือบริหารทรัพย์ที่ถูกต้อง That is managed what เมื่อ we ซื้อ have. ของจากเซเว่น When we buy the stuff from 7-Eleven, ซื้อนม1 กล่อง we buy one meal. ท่านต้องจ่ายแล้ว 7% ให้ We กับ have เซเว่น to pay 7%. เมื่อท่านทำธุรกิจ When we do business, ธุรกิจดอกเบี้ย or got an interest, เงินกู้ or whatever, ก็จะเพิ่มทวีคูณดอกขึ้นมาขึ้นเรื่อย it will increase. ๆ ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมต่าง You have to pay many fees ๆ เมื่อกดแบงก์ต่างแบงก์1 ครั้ง when you make the transaction. บางแบงก์อาจจะไม่มีค่าธรรมเนียม Some bank might don't have that. แต่บางแบงก์ transaction มี fee. 15 บาท 20 บาท 25 บาท But some is 15 baht, 20 baht. ท่านต้องรับผิดชอบ We must take responsibility ต้องรับผิดชอบต่อประเทศนี้ for the country, ต้องรับผิดชอบต่อประเทศที่ท่านอยู่ for where you are. นั่นคือการแสดงความรับผิดชอบ That is show your responsibility. ถ้าท่านไม่รับผิดชอบ If you not care, ผิดกฎหมาย it will be illegal. ข้อไหนครับ เลี่ยงภาษีรัฐบาล Avoid the tax. ถูกจับครับ And we might get ค arrested. ดีอะไร อาญา ไม่ใช่คดีแพ่งนะ And it's criminal case. อาญาด้วยจำคุกแล้วก็ปรับ พี่น้องนั่นคือการหนีภาษี So that avoid the tax ในประเทศของท่าน in our country. เมื่อท่านมีเงินมาก When you have a lot of money, ๆ ท่านจะขนเงินไปต่างประเทศไม่ได้ we cannot move the big amount of money. ต้องจ่ายภาษีก่อน We have to pay the tax first. ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน We have to pay the fee first. ท่านพกได้แค่1,500,000 บาทเท่านั้น Like we can get take only 1.5 million ที่จะออกนอกประเทศ to left from this country. กฎหมายประเทศไทยทำอย่างนั้น And this in Thailand is like ยกเว้นท่านทำนิติกรรม unless you do some business. ทำธุรกิจบางอย่าง You have a business. อาจจะพกเงินได้มากกว่านั้น You can have more than that. พี่น้องนี่คือมนุษย์อยู่ใต้อำนาจของเงินตรา The man is live under the power of finance, อยู่ใต้อำนาจของมนุษย์ด้วยกัน under the power of human พี่ together. น้องอยากจะบอกว่าวันนี้เราเป็นของพระเจ้า I want to tell you that today we are belong to ถ้า God. เราอยากให้เราเป็นคนได้รับพระพรจากพระเจ้า If we want to get blessing from God, เราต้องทำอย่างไร what we have to do? เพราะฉะนั้นมนุษย์ไม่ได้ให้พรท่าน Man did not bless you, แต่ท่านต้องจ่ายทุกอย่าง but you have to pay many things. แต่เขาไม่เคยต่อชีวิตให้ท่านเลย But they never give you life. ไม่เคยให้บ้านเรือนได้นาแก่ท่าน They เล will ย extend your life or give the things to you. แต่สิ่งที่ท่านอาศัยอยู่นั้น But what where we live? ได้มาจากกรรมสิทธิ์ของบรรพบุรุษของท่าน Get from the authority from your forefathers. และท่านต้องรับผิดชอบต่อสิ่งนั้น And we have to take care of that. วันนี้เรามาดูด้วยกันว่าพระเจ้าต้องการอะไร ที่จะอวยพรชีวิตของเรา Today we look together what the Lord wants. พระเจ้าจะให้ท่านได้รับพระพร He wants us to get blessing. เรามาดูประการที่หนึ่ง Number one, ขอบเขตของการมอบถวายให้พระเจ้าแล้วได้รับพระพร the boundary of giving to God and get blessing. ถวายอย่างไรทำให้พระเจ้าได้รับพระพร How to give to God. พระคัมภีร์ข้อนี้บอก 1.1 ก็คือการมอบถวายทุกคนให้พระเจ้า 1.1, give everyone to God. ถ้าเราอ่านในพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่ 1 บอกว่าจงถวายลูกหัวปีทั้งปวงแก่เรา The scripture says, give out the firstborn son to God. คำว่าบุตรหัวปีคือสิ่งที่ดีที่สุด The firstborn is the best thing. แกะหัวปีคือสิ่งที่ดีที่สุด The firstborn sheep is the พระ first. เจ้าบอกว่าถวายแด่พระเจ้า God said, give to God. สร้างโมเสสไว้แล้วถวายแด่พระเจ้า He command Moses to give to God. พี่น้องรู้ไหมในประเทศไทย Do you know in Thailand, เวลาอายุของ
คนหนุ่มอายุ21 ปี Uh, 21 ปีประมาณนั้นนะ when the man reach their age about 21, จะต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติ they have to be a soldier. ต้องไปเลือกเอาใบดำใบแดง Have to do the lucky draw. ทุกคนเป็นของประเทศนี้ Everyone belong to the โด country, ยเฉพาะผู้ชาย especially men, ต้องรับใช้ประเทศนี้ have to serve the country. เป็นสิ่งที่รัฐต้องการ And this is what the government และ requires. ทุกคนจะเลี่ยงไม่ได้เลย And everyone cannot run away. พี่น้องนั้นเรียกว่าถวายกับประเทศนี้ That is give to the country. มนุษย์เป็นอย่างนี้ The man is like this. เพราะฉะนั้นในพระเจ้าก็เหมือนกัน In God is the same. พระเจ้าทำอย่างนี้ He is doing this. ทุกอย่างเป็นของพระเจ้า Everything is belong to เพราะ God. ฉะนั้นเราจึงมอบให้กับพระเจ้า That's why we give to God. เพราะฉะนั้นพระเจ้าสอนให้เรามอบถวายทุกคนให้กับพระเจ้า God teach to give everyone to God. พระวจนะของพระเจ้าในสมัยแรกบอกว่าเมื่อลูกของท่านคลอดได้ภายใน8 วันจงให้เขาเข้าสุนัต The scripture says after they delivery first day, 8 days, do the circumcision แสดงว่าเขาเป็นของพระเจ้า to show that they belong to God. ใน1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 9 First Peter chapter 2 verse 9. ท่านทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ได้ทรงเลือกเอาไว้แล้ว We are the chosen nation, เป็นพวกบุโรหิตหลวง the loyal priest, เป็นประชาชาติบริสุทธิ์ the holy nation, เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะ the God nation. นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกไว้ว่า เราเป็นประชากรของพระเจ้า This is what the Lord tells us that we are belong to His. ความจริงมนุษย์บนโลกนี้เป็นของพระเจ้าตั้งแต่แรก Actually, all the human is belong to God. แต่เป็นเพราะว่าอาดัมนั้นได้ทำผิดต่อพระเจ้า But because the sin that Adam did, อยู่ใต้ความบาปในที่สุด we are being under the sin. เมื่อมนุษย์อยู่ใต้ความบาปถูกปกครอง ด้วยมนุษย์ด้วยกันนั่นคือส่วนหนึ่ง So as we live under sin, we have been ruled over by man, มนุษย์ส่วนหนึ่งถูกปกครองด้วยมนุษย์ด้วยกัน and some man being ruled over by มี man. กษัตริย์ปกครอง Have the king to reign, มีประธานาธิบดีปกครอง have president to reign, แล้วก็บริหารในแต่ละประเทศ and taking care of the country. แล้วก็ส่วนหนึ่งอยู่ภายใต้อำนาจของซาตาน Some under the power of Satan. เช่นเป็นพวกพ่อมด For example, they doing witchcraft. พวกหมอผี They fortune พวก teller คนทรง or anything. พวกกราบไหว้รูปเคารพทั้งหลาย Those who worship idol. พวกนี้จะอยู่ใต้อำนาจของซาตาน These are under the power of Satan, และส่วนหนึ่งอยู่ใต้อำนาจของพระเจ้า and some under the power of God. คือพวกเราที่อยู่ที่นี่ Is our ที่เรามานั่งฟังเสียงของ as พ we ระเจ้า sitting here, listen to God. เรามานมัสการพระเจ้า We come to worship แต่ God. ความจริงคือมนุษย์เป็นของพระเจ้าหมดโลกนี้ The truth is, every human is belong to God. สูญเสียการปกครองไปสองส่วน But who lost their พี่ authority? น้องลองนึกดู มนุษย์สูญเสียการปกครองเสียสิทธิ์ไปสองส่วน Imagine we lost two authority. ส่วนหนึ่งเป็นของมาร Belong to Satan ส่วนหนึ่งเป็นของมนุษย์ด้วยกัน and belong to human. แล้วก็อีกหนึ่งส่วนเป็นของพระเจ้า And คือเรา one part is belong to God. Is คือเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ พระเจ้าเลือกเรา God choose us. พระเจ้าเลือกเรา และต้องการให้ทุกคนกลับมาหาพระเจ้า God choose us and want everyone come back to God. กลับมามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า Come back to live for เพราะ God. ฉะนั้นพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกทุกคนต้องมาหาพระเจ้า The scripture says everyone has to come to God. เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงตายเพื่อบาปของเขาแล้ว Because He died for their sin. เขาจึงต้องกลับมาหาพระเจ้า นั่นคือเหตุเป็นความจริง That's why they have to come back to God. ในโรมบทที่ 12 ข้อ 1 Romans 12 verse 1. บอกว่าพี่น้องทั้งหลายได้เห็นแก่ความเมตตากรุณาของพระเจ้า Because of the mercy of God. ข้าพเจ้าขอวิงวอนท่านทั้งหลายถวายตัวแด่พระเจ้า I want to beg you to give your life to God. เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอันบริสุทธิ์และเป็นที่พอพระทัยพระ Be เจ้า a living sacrifice that pleasing God. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาในตัวท่านทุกคนที่นี่ That is what God requires from us. ชีวิตเป็นของพระเจ้า Our lives belong to God. ชีวิตไม่เป็นของเราเอง Our life is not belong to ourselves. แต่แค่เพียงแต่พระเจ้าให้สิทธิ์กับเราแค่นั้นเอง We just got the authority. แต่ความจริงชีวิตเป็นของพระเจ้า Anyway, our lives belong to เพ God. ราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้สิทธิ์ของเราให้ถูกต้อง That's why we have to use our rights the right way. ใช้สิทธิ์ของเราเพื่อพระเจ้า Use our right for God, เพื่ออาณาจักรของพระเจ้า for His kingdom. เราจึงมอบถวายชีวิตเราให้พระเย That's ซู why we give our right to Jesus. รับใช้พระเจ้า Serving God.
เดินติดตามพระเจ้า walking with God, ทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย doing what pleasing God. พี่น้องนั่นคือสิ่งแรก That is the first one. 1.2 1.2, การมอบถวายตลอดไป giving forever. การมอบถวายตลอดไปนั้นทำให้เราได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้า Giving forever make us receive blessing from God. ผมจะเปรียบเทียบพี่น้องในขณะที่ท่านอยู่ในประเทศของท่านเอง Compared to our country, ถ้าเกิดว่าท่านจ่ายภาษีมาเรื่อย if we pay the tax continually, ๆ ก็จะมีใบเสร็จมาหาท่าน then we have a bill, a receipt sent to us. เป็นใบเสร็จที่รับเงินบอกว่าจ่ายภาษีแล้ว A receipt said that we already paid. แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่จ่ายภาษี Whenever we did not pay the tax, จะมีบินมาเรียกเก็บภาษีจากท่าน then we have the invoice come to us. แต่ไม่ใช่ใบเสร็จ It's not received ทำให้รู้ว่าท่านกำลังเรียกภาษีอยู่ to tell us that we have to pay. แล้วก็จะมีหน่วยงานจากราชการมาตรวจสอบหน้าที่ของ And ท่าน then we have the people come to checking การงานของท่าน your work. ว่าท่านได้กำไรหรือเปล่า If your work got benefit ขาด or ทุนหรือเปล่า you lost, เพื่อจะรู้ฐานะของท่านในปัจ so จุบัน they can know your status. และถ้าท่านได้กำไร And if you got profit แล้วไม่จ่ายภาษี and did not pay the tax, เขาบอกท่านไม่ถูกต้องแล้ว so they said this is not right. เขาก็เลยคิดเป็นภาษีย้อนหลังให้กับท่าน So they will charge you more. พี่น้อง Brothers and sisters, นี่คือความจริง this is the truth. ใช่ไหม Is that true? หลายคนถูกคิดภาษีย้อนหลัง Many got the more to pay เมื่อทำธุรกิจในประเทศนี้ when they doing business here. นั่นหมายว่าท่านต้องจ่ายภาษีทุกเวลา That means we have to pay the tax all the time. ทุกกำไรต้องจ่ายให้กับรัฐบาล Every profit we have to give back เพราะ to ว่า the government เราเป็นคนของรัฐบาลนี้ because we are belong to this คริส country. เตียนก็เหมือนกัน Christian is the same. พระเจ้าให้เรารับผิดชอบกับพระเจ้าตลอดไป God want us have responsible for God. เราต้องถวายสัตย์ซื่อกับพระเจ้าต We ลอด have ไป to give to God faithfully. เรามีลูกเราต้องมอบถวายกับพระเจ้า We have our children. We have to give to God. เรามีกำไรจากรายได้ที่พระเจ้าอวยพรเราตัดสินลดให้กับพระเจ้า We have profit from the work we do it with และตลอดไปด้วย forever. โดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม No matter we realize or not. เพราะฉะนั้นคริสเตียนจึงมีการมอบถวายตลอดไปกับพระเจ้า Christian always give to God. เหมือนกับประชาชนในโลกนี้ที่ต้องจ่ายภาษีตลอดไป Like the nation in this world that give the tax. พี่น้องนี่คือความจริงที่มนุษย์เลี่ยงไม่ได้ It is the truth that we cannot avoid. แต่ถ้าเรารับผิดชอบกับพระเจ้าพระเจ้าจะรับผิดชอบกับเราตลอดไป But if we responsible on to God, and God will เอ responsible. เมนไหมครับ Amen. ในสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ Psalm 23 verse 6. 6 บอกว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักจะติดตามข้าพเจ้าไป Indeed, it is for sure that the goodness and His love will follow me ตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้า the whole of my life, และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ and I will live in His temple forever. กษัตริย์ดาวิดนั้นเป็นคนที่รักภักดีต่อพระเจ้า King David loved God, แล้วก็เป็นคนที่รับใช้พระเจ้าตลอดชีวิตของ and he ท่าน served God the whole life. แล้วก็อยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าด้วย Live in His temple. พี่น้องนั่นคือหน้าที่ That is the duty ของการเป็นคริสเตียนที่เดินติดตามพระเจ้า of being Christian, following God. เพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนจึงต้องมีชีวิตกับพระเจ้าเสมอ Christian life must walk with God. เราจึงมอบถวายกับพระเจ้าเสมอแล้วพระเจ้าจะอวยพรเรา That's why we always give to God and get blessing. ถ้าเรารับผิดชอบต่อพระเจ้า If we have responsible, พระเจ้าจะรับผิดชอบกับเรา God will have blessing. พี่น้องรู้ไหมว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกให้ท่านทราบ One thing I want to tell you, บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยที่ทำประกันสังคมแล้วไม่ได้จ่ายประกันสังคมให้กับรัฐบาล if you doing the social security and you did not pay to the government, หมายถึงว่าแสดงความรับผิดชอบตัวเรากับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดเช่นอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บต่าง that thing means you have responsible to yourself about for the accident or whatever sickness that will happen to you. ๆเขาเรียกว่าประกันสังคม That is social security insurance. ถ้าบริษัทไหนไม่จ่ายประกันสังคม If any company did not pay that ปัจจุบันนี้ nowadays, ไม่ใช่ว่าเพียงแต่เขานั้นเอารายชื่อออก not only they take their name out, ไม่ปกป้องไม่ดูแล not protect, แค่นั้นยังไม่พอ not only that, เขายังตามมาแล้วบอกว่าคุณมีคดี they will follow you and say you have the case. เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ It's like that. เพราะฉะนั้นเจ้านายที่เป็นเจ้าของบริษัทต้องรับผิดชอบ So the boss
of the company have to take care. ลูกน้องทุกคนต้องมีประกันสังคม Every staff must have social security. ถ้าไม่มีประกันสังคมถือว่าผิดกฎหมายต่อการประกันสังคมบุคคล If they don't have social security, then that means they break law ในบริษัทนั้น in those companies, ๆ แล้วเขาจะตามมาเก็บประกันสังคมย้อนหลังด้วย and they will come and take the money. พี่น้องนี่คือประเทศไทยเป็นอย่างนี้ And it is what the law is. เพราะฉะนั้นทำให้เราเองเข้าใจว่า Make us understand that ถ้าเราไม่รับผิดชอบต่อประกันก็ไม่ได้รับผิดชอบเรา แต่แค่นั้นยังไม่พอปรับโทษเราอีก they, if we not responsibility to what we have to do, they will not responsibility to us. พี่น้องแต่พระเจ้าไม่ได้ทำอย่างนั้นกับท่าน But God didn't do that to us. ถ้าท่านไม่ได้รับผิดชอบกับพระเจ้า Even we not take responsibility, ไม่ได้ถวายกับพระเจ้า we not give to God. พระเจ้าก็ปล่อยให้ท่านรับผิดชอบตัวเอง We can take care of ourselves. แต่พระเจ้าจะไม่ปรับโทษท่าน God will not fine us, แต่พระเจ้ารอให้ท่านกลับใจใหม่ but He wait us to repent. แล้วก็ให้เราเริ่มต้นถูกต้องกับพระเจ้า We can start again with God. พี่น้องนี่คือพระเจ้ามีพระคุณมากกว่ามนุษย์ในโลกนี้ God has grace more than human in this world. คริสเตียนจึงต้องเห็นพระคุณของพระเจ้า Christian must see God's grace, เห็นคุณค่าพระเจ้า see the value แล้ว of God. พระเจ้าจะรับผิดชอบชีวิตของท่าน And ตลอด God ไป will take care of our life forever. เอเมนไหมครับ Amen. เพราะฉะนั้นนี่คือขอบเขตของการถวาย This is the boundary of giving. ถ้าเราถวายได้รับพระพร If we give, we get blessed. ถ้าเราไม่ถวายพระเจ้าก็ปล่อยให้เรารับผิดชอบตัวเอง If we not give, God did not fine us or give us. แต่สำหรับโลกนี้ But this world, บางคนเอาเรื่องท่าน some people will come to you. พี่น้องนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น That is what's happened. ที่เป็นความจริง That is the truth. เรามาดูประการที่สอง Number two, ลักษณะของการมอบถวายแล้วได้รับพระพร the character of giving and get blessing. เราให้อะไรพระเจ้าที่พระเจ้าพอพระทัย What that we give to God and please Him. พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าบุตรหัวปี The scripture says firstborn. ทุกสิ่งที่ออกมาจากครรภ์ครั้งแรก Everything that come out from the womb, มนุษย์และก็รวมไปถึงสัตว์เลี้ยง human and animal. เพราะฉะนั้น 2.1 คือถวายสิ่งที่ดีที่สุด 2.1, so give the best to พระ God. เจ้าดีที่สุด God is the best. เราควรให้พระเจ้าสิ่งที่ดีที่สุด We should give the best to God. สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราคืออะไร The best thing in our life, what is it? พี่น้องเพราะเมื่อเราทำให้พระเจ้าต้องทำอย่างดีที่สุดเอเมนไหม When we do it for God, we must do our best. พี่น้องเรารู้ว่าพระเจ้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในการดำเนินชีวิต We know that God wants to get the best from our life. มนุษย์ก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด Human also want to get the best. พี่น้องรู้ไหมเวลาท่านเลือกเสื้อผ้า You know, when you choose the clothes รองเท้า or your shoe, ท่านจะต้องการสิ่งที่มันแข็งแรงที่สุด you want the thing that durable, สวย nice, ทน durable. พี่น้องนี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ That is what the man เสื้อ wants. ผ้า Clothes ก็ต้องใส่แล้วบุคลิกดูดี have to wear and look good, เหมาะกับหน้าตาของเรา suitable to your face. เวลาท่านจะไปตัดผม When you cut your hair เข้าร้านเสริมสวย or go to the beauty shop, ท่านก็จะบอกว่าตัดตรงนี้นิดนึง you might say cut it, trim it, ตัดตรงนี้หน่อยนึง or trim that, แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นเพลิงก็ได้ or make like it. แล้วแต่สไตล์ Depend on your style. นั่นคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขา Human want the best thing for them. เพราะฉะนั้นอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้าที่เราต้องทำให้พระเจ้า So what is the best that we have to do for God? เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 21 ข้อ 17 Deuteronomy chapter 21. บอกว่าเขาต้องยอมรับบุตรหัวปี บุตรของภรรยาคนที่ตนไม่ชอบ แต่แบ่งสิ่งเหล่านั้นให้กับหัวปีของเขา แบ่งเข้าของให้แก่บุตรหัวปีเป็น2 เท่า นี่คือพระปีได้บอกไว้ The scripture says you have to, the first son will got double portion of the other son. เพราะว่าคนนี้เป็นคนต้นของบิดา Because they are the firstborn. จึงมีสิทธิ์เป็นบุตรหัวปีของเขา That's why they got the firstborn authority. เพราะคำว่าสิทธิ์หรือบุตรหัวปีคือสิ่งที่ดีที่สุด So the firstborn is the best. พี่น้องครั้งหนึ่งเอซาวกับยาโคบ Once time Esau and Jacob. เราจะเห็นได้ว่า2 คนนี้เป็นพงศ์พันธุ์ของพระเจ้า We can see that they are the descendant of God. และพระเจ้าก็ต้องการอวยพรเขา And God want to bless them. แต่เอซาวนั้นเป็นคนที่เห็นแก่ของกิน But Esau, they don't see the value of the firstborn. ส่วนยาโคบนั้นเป็นคนเห็นแก่สิทธิ
บุตรหัวปี But Jacob see that value. เพราะครั้งหนึ่งเอสาวหิว One time Esau so hungry และบอกยาโคบว่า and tell Jacob, จงให้อาหารอร่อยนั้นแก่ข้าพเจ้า give me that food. ข้าพเจ้าต้องการที่จะกิน I want to eat. ข้าพเจ้าหิว I'm so hungry. และเอาสิทธิ์บุตรหัวปีของข้าพเจ้าไป And he swapped with his firstborn พี่ authority. น้องสุดท้ายมันมีผลต่อการเดินชีวิตทั้งหมด Finally, it reflect. เกิดอะไรขึ้นในที่สุด What happened? สุดท้ายพระเจ้าอวยพรยาโคบมากกว่าเอสาว So we can see God bless Jacob more than Esau. ทั้งที่เป็นน้องของเอสาว Even he is the young brother. และพระเจ้าก็ให้พงศ์พันธุ์ของพระเจ้ามาเกิดผ่านทางยาโคบ And his nation has come through Jacob. เพราะเอสาวสูญเสียสิทธิ์ไปแล้ว Because Esau already lost that authority. เป็นพี่แต่ไม่ยอมเอาสิทธิ์ของความเป็นพี่ He's the elder, but he not take that authority. นั่นเรียกว่าสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุด He lost the best. เพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราได้สิ่งที่ดีที่สุด God wanted to get the best. และเหมือนกันที่พระเจ้าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดจากเรา Also, God want the best from us. วันนี้เวลาเราให้พระเจ้าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด Today, when we give to God, what is the best? เวลาเราให้พระเจ้าให้ดีที่สุดหรือเปล่า When we give to God, did we give? เวลาเรามานมัสการพระเจ้า When we come to worship God, เรานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณของเราหรือเปล่า did we worship God with our spirit, ด้วยใจที่บริสุทธิ์ต่อพระเจ้าหรือ with เป a ล่า holy heart? เมื่อเราทำอาหารมาเลี้ยงพี่น้องในคริสตจักร When we do a food, cooking the food for brothers and เรา sisters, ทำอย่างดีที่สุดหรือเปล่า did we do the best? พี่น้องทานได้หรือเปล่า Brothers and sisters, if other people can eat, เพียงพอสำหรับทุกๆคนหรือเปล่า is that enough for มัน everyone? ดีที่สุดไหม Is that the best? ถ้าดีที่สุดแล้วจงขอบคุณพระเจ้า If it is the best, let's thank เมื่อ God. ท่านถวายทรัพย์ไปกับพระเจ้า When we give the offering to God, ไม่จำเป็นในจำนวนมากหรือน้อย no matter the amount, less or much, พระเจ้าไม่ต้องการจำนวน God did not care about the amount. แต่ถ้าได้สิ่งที่ดีที่สุดกับพระเจ้าหรือเปล่า Did you give the best to God? เพราะฉะนั้นเราจะได้หญิงไม้ที่ให้แค่เหรียญเดียวกับพระเย We ซู can see the widow that he just give only one coin. พระเจ้าบอกว่าเขาให้สิ่งที่ดีที่สุด Jesus said she give the most. ให้มากกว่าเศรษฐี She give more than the rich. ที่เอาเหรียญเป็นถุงๆมาให้พระเจ้า Let put the coin of money in. เอาเศษเงินมาให้พระเจ้าเป็น What Jesus เป็น called ถัง that is not much. ก็ยังไม่มากเท่ากับหญิงคนนั้น Cannot compare to this widow. เพราะฉะนั้นท่าทีของเราในการเดินชีวิตกับพระเจ้า Therefore, our attitude walking with God วันนี้อะไรดีที่สุด today, one is the best. และให้พระเจ้าหรือยัง And did we give to God? พี่น้องเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรา God want the best from our life. สิ่งนี้จะทำให้เราได้รับพระพร This will make us get พี่ blessed. น้องผมขอบคุณพระเจ้า I thanks ผม God. มีลูกชายสองคน I have two sons, และผมจะให้เขารับใช้พระเจ้าทั้งสองคน and I want him serve God both of them. เมื่อเขาเติบโตขึ้นก็จะสนับสนุนให้เขารับใช้พระ When เจ้า they growing, I will support them to serving เพราะว่า God. เรามอบถวายเขาให้ข้าพเจ้าไปแล้ว Because we give them to God. ไม่อยากให้เขาทำงานในโลกนี้ I want them to work for this ไม่ world. อยากให้เขาไปรับใช้มนุษย์ I want him, they serve human. ไม่อยากให้เขาได้เพียงแค่เงินเดือนจากมือของมนุษย์ I don't want them to get just only the salary from man, แต่อยากให้เขาได้รับการรับรองจากพระเจ้า but want them to get the provision from God. พระเจ้าจะดูแลเขา God will take care of them, เหมือนพระเจ้าดูแลเรา like God take care of me. พี่น้องผมขอบคุณพระเจ้า I thank God. เมื่อก่อนก็เป็นคนที่ทำงานอาชีพบางอย่าง Before I doing some work, แต่เมื่อพระเจ้าเรียกเวลาหนึ่ง but when God called me, ตอนที่เชื่อพระเจ้าได้ประมาณ3 เดือน when I'm just believing God about พระเจ้าบอกว่าให้ไปเรียนพระวจนะ God tell me to study the Bible. เราได้เรียกเจ้า I call you, ผมก็ไปเรียนพระวจนะของพระเจ้า so I go to study. เมื่อจบจากพระวจนะของพระเจ้า After I finish the Bible, พระเจ้าบอกว่าเราจะใช้เจ้า God said, I will use you ให้ไปรับใช้ to serve, ให้ไปตั้งคริสตจักร to plant church, ให้ไปนำคนมาเชื่อพระเจ้า to bring people to know God. แล้วเราก็ดื้อกับพระเจ้า I'm stubborn to God. บางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีเงิน But sometimes I feel I'm lack of money. เราไม่ใช่จน I'm not poor, แต่เงินเราไม่ค่อยพอ but not have money enough. เราจะทำยังไง What to do? เพราะว่าเราต้องมีรายจ่าย Because we have expense. เราก็เลยไปทำอาชีพ So we doing the work. แล้วก็เอาเงินมาจากทรัพย์สินที่เรามีอยู่บ้าง And get from what we have ขายลงทุนทำธุรกิจ and save it to invest, do business. ลงทุนขายผลไม้ And selling some fruit ผลไม้เจ๊ง and it's not work. พระเจ้าไม่รับรอง God did us
press me on เปิด that. บริษัท I open the company. ทำรถเช่า I'm doing rental car. เป็นหนี้เป็นสินไฟแนนซ์เต็มไปหมด I got a lot of debt. ต้องขายรถคืนให้บริษัท I หมด sell the car back to the company, the finance. จนปัจจุบันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย And now on, I don't have to do work ทำแล้วเจ๊งอย่างเดียว because do and it's not สุด work. ท้ายเงินที่เก็บอยู่หมดไม่เหลือสักบาทเดียว So the money don't have. พระเจ้าบอกว่ายังไง What the Lord say? เรียกมารับใช้พระเจ้า He called me to serve ไม่ God, ใช่ไปทำธุรกิจ not to do business. พระเจ้าก็เลยให้เจ๊ง That's why it's not work. พี่น้องนั่นคือขอบคุณพระเจ้า So I thank God. พระเจ้าให้เราเป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า He want our life to be His sacrifice, แต่เราไม่เชื่อฟัง but we not obey. เราไปทำโน่นทำนี่ We doing this. สุดท้ายเราเสียเวลา Finally, we waste our time. พี่น้องแต่พอเรารับใช้พระเจ้า But when we serve God, พระเจ้าอวยพร God bless us. พระเจ้าอวยพรเรื่องหน้าที่ God bless on work, เรื่องการเงิน on financial, พระเจ้าอวยพรเรื่องคริสตจักร on the church. เราไปที่ไหนมีคนเชื่อที่นั่น Wherever I go, I got the new believer. เราไปที่ไหนมีคริสตจักรพระเจ้าที่นั่น I go for the พี่น้องขอบคุณพระเจ้า I thank God. เพราะว่าเราเป็นของพระเจ้าเอเมนไหมครับ Because we are belong to เรา God. ไม่ใช่เป็นของโลกนี้ We are not belong to this world. พี่น้องเพราะฉะนั้นเราจึงมอบชีวิตให้กับพระเจ้าจริ That's ง why we really give our life to God. ๆพระเจ้าใช้เราจริง God really uses us, ๆ และพระเจ้าก็สนับสนุนสิ่งที่เราทำจริง and He supplies for what we do. ๆ สิ่งที่ดีที่สุดคือชีวิตของเรา The best thing is our life. ไม่ใช่สิ่งของที่เรามีอยู่ It's not what we have. เพราะวันนี้พระเจ้าจึงต้องการหัวใจของคนที่เดินติดตามพระเจ้า Today, God wants the heart of the believer. ว่าเราจะแสดงความรักกับพระเจ้าแค่ไหน How much we show our love to God. สามารถติดตามพระเจ้าได้มากแค่ไหนในชีวิตของ How เรา long we can follow God. หรือว่าเราหลงอยู่ในโลกนี้ How we lost in this world. สร้างอาณาจักรของเราในโลกนี้ Create our own kingdom. มีเงินมีทองมากมาย Have a lot of money or treasure. สร้างอาณาจักรให้กับตัวเราเอง Create our own kingdom. แต่พระนิเวศของพระเจ้านั้นยังสลักหักพังอยู่ But the temple of God still in ruin. ยังมีปัญหาอยู่ Still have problem. คนแทนที่จะเชื่อพระเจ้าก็ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าพระ Still ชี are วิต people knowing God, they cannot เพราะ know. ว่าหลายคนไม่ได้ออกไปประกาศพระนาม Because ของพ we ระ did เจ้า not go out and proclaim. ไม่ได้รับใช้พระเจ้า Did not serve God. ไม่ได้มีชีวิตกับพระเจ้า Did อย่าง not แท้จริง live your life with God. พี่น้องยังมีคริสเตียนส่วนหนึ่ง There are some of Christians. ที่ไม่ได้ทำให้คนเชื่อพระเจ้าเลย They did not make people know God. แต่ต้องการพระพรจากพระเจ้า But one blessing from God. ทำอาชีพอยู่ในโลกนี้ Doing a work in this แล้ว world ก็เดินติดตามพระเจ้า and follow God. พี่น้องเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการหัวใจของท่าน God wants your heart. ต้องการชีวิตของท่าน God wants your life. เราจะเห็นได้ว่าเมื่ออับรามนั้นได้เดินติดตามพระเจ้า We can see that when Abraham followed God, พระเจ้าบอกว่าจงถวายอิสราเอลเป็นเครื่องบูชา God says, offer Isaac to him. อิสราเอลเป็นเหมือนหัวใจของอับราฮัม Isaac is like the heart of เป็นลูกคน Abraham, เดียว the only son. แต่อับรามนั้นเชื่อฟัง But Abraham obeyed. ถวายอิสราเอลให้พระเจ้า Give Isaac to God. นั่นคือท่าทีแห่งการมอบถวายแด่พระเจ้า That is the attitude of giving to God. 2.2 To point ถ to วายกรรมสิทธิ์มอบถวายให้เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า giving the right to God. คำว่ากรรมสิทธิ์หมายความว่าอย่างไร What is the right mean? หมายถึงว่าเป็นสิทธิ์ที่มีอำนาจเหนือสิทธิ์ The right, the authority. สิทธิ์ที่สูงขึ้นไป เช่นเราอยู่ในประเทศนี้ For example, we live in this country. ผมจะพูดย้อนไปอีกครั้งหนึ่งว่า เรามีสิทธิ์ในที่ดินของเรา We have the right on our land. แต่ประเทศนี้มีสิทธิ์เหนือที่ดินของเรา But the country have the right upon our right above the land. เช่นถ้าวันหนึ่ง For example, one day ที่ดินของท่านติดอยู่ริมทะเลประมาณ 1,000 ไร่ our land is by the beach 1,000 land. แล้วก็ในบริเวณนั้นไม่มีกองกำลังทหารรักษาประเทศ In that area, don't have the soldier to take care. และทหารเนี่ยก็บอกว่าพันไร่เนี่ยสวยเหลือเกิน And the soldier says, this 1,000 right is so beautiful. ต้องการที่จะมาตั้งกองกำลังของทหารเพื่อรักษาประเทศชาติ We want to make the soldier camp here. แล้วก็มาหาท่านเพราะท่านเป็นเจ้าของ And they come to you because you are the owner. แล้วเขาบอกว่าที่เนี้ยจะตั้งกองกำลังฝึกพลทหารเพื่อที่ให้ทหารรักษาประเทศชาตินี้ I said, I want to make this land a camp for the soldier to train and protect the country. ท่านจะมอบที่ดิน1,000 ไร่นั้นให้กับรัฐบาลคืนหรือไม่ Are you going to give that land back to the government? พี่น้องเรื่องนี้ท่านคิดอย่างไร
What do you think about it? ท่านไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย You got no benefit, แต่ทหารต้องการใช้สิทธิ์ but they want to use the right. ถามว่าระหว่างท่านกับทหารใครจะอยู่ใครจะไป So you think who will win? ใครจะอยู่ใครจะไป Who will win or lost? ท่านต้องไปครับ So we have to go. ทหารอยู่ครับ The soldier will be there เพราะว่าท่านไม่ได้รักษาประเทศนี้ because we did not protect the ท country. หารมีอำนาจเหนือประเทศนี้ They have the right upon this ป country, กครองประเทศนี้ rule over and reign นั่นเรียกว่า this country. สิทธิ์เหนือสิทธิ์ So the right upon the right. สิทธิ์ของเราเป็นกรรมสิทธิ์ของคนอื่นไปแล้ว Our rights belong to other people already. แต่ว่ารัฐบาลอาจจะจัดที่ใหม่ให้กับท่านก็ได้ But the government might provide other land for you เพื่อแสดงความยุติธรรมแก่ท่าน to show the justice to you และก็ไม่เอาเปรียบท่าน and not take benefit on you. อาจจะหาที่ใหม่ให้กับท่าน They might look for the other piece of land for พี่ you. น้องเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์เป็นของพระเจ้าเสมอ So the right is always belong to God. ประเทศนี้กรรมสิทธิ์ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองเสมอ If for the country the right is belong to the government, เป็นเหมือนกัน it's the same. ในบ้านเราก็เหมือนกัน It's the same in our country. กรรมสิทธิ์จะขึ้นอยู่กับพ่อแม่เสมอ The rights will belong to parents. แม้ว่าลูกจะได้อะไรมาก็ตาม No matter the children, they whatever they got. แต่ถ้าพ่อแม่จำเป็นต้องการสิ่งนั้น If the parent says I want that, แล้ววันหนึ่งพ่อแม่อาจจะซื้อคืนให้ก็ได้ or one day they can buy and give them back. เพราะฉะนั้นเราจึงให้สิทธิ์กับพ่อแม่ก่อน We give the right to parents. นั่นเรียกว่าถวายมอบกรรมสิทธิ์ให้พระเจ้า That is what we mean, giving the right to God. เช่นเดียวกันเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า For example, it's the same when we walk with God. เราต้องการทำธุรกิจสนับสนุนงานของพระเจ้า We want to do the business and support for God's work. และเราเชื่อว่าเงินของเราก็สนับสนุนคริสตจักรของพระเจ้าได้ We believe that our money can support the church, ทำให้คนเชื่อพระเจ้าได้ can make people know God, สนับสนุนผู้รับใช้พระเจ้าได้ can support the servant of God. นี่คือสิทธิ์ของเรา This is our right. เราทำได้ We can do it. พระเจ้าก็อวยพรเราได้ด้วย God can bless us too. แต่ถ้าวันหนึ่งพระเจ้าบอกว่า But one day God said, จงออกมาจากหน้าที่การงานของเจ้า "Left from your job, อย่าใช้สิทธินั้นอีกต่อไป don't use that right anymore. แต่จงเชื่อฟังสิทธิ์ของพระเจ้า But listen to my voice. คือออกไปสั่งสอนจนทุกชาติได้เป็นสาวกของเรา Go out and proclaim my name." ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ Matthew 28 verse 19. 19 ได้บอกเราอย่างนี้ Tell us เราจะทำอย่างไร what you can do. ระหว่างรักษาสิทธิ์ในการดูแลทรัพย์สิน Between keep the right on what we have กับการใช้สิทธิ์ตามพระวจนะบทที่มัทธิวบทที่ 28 และออกมารับใช้พระเจ้า and use the right follow to His call. คำว่าให้กรรมสิทธิ์กับพระเจ้า Giving the right to God หมายถึงว่าเราต้องเสียสละ means we have to be sacrificed สิทธิ์บางอย่าง some authority, some แล้วก็มาอยู่ในสิทธิ์ของพระเจ้า and live under God's right. นั่นเรียกว่าถวายกรรมสิทธิ์แล้ว That means giving the authority และเราก็ขายทรัพย์สินที่มีอยู่นั้น and we sell our belonging เป็นเงินเก็บก็ได้ and we can have lives เป็นทรัพย์สินที่จะสนับสนุนเราในการรับใช้พระเจ้าก็ได้ be the fund for us หรือว่าเป็นลงธุรกิจที่เราไม่ต้องไปบริหารก็ได้เช่นเล่นหุ้นเล่นอะไรต่าง or invest on the business that we don't have to use our time ๆหรือฝากแบงก์เพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยมารับผิดชอบตัวเราก็ได้ or put into the bank to get the ก็ interest. แล้วแต่สติปัญญาของเรา Whatever depend on แต่ our เรา job. จะไม่ทำธุรกิจที่ทำให้เราเสียเวลาต่อ But ไป we will not doing the business that take our time. นั่นเรียกว่าเราถวายกรรมสิทธิ์ให้พระเจ้า That's called give our right to ติด God. ตามพระเจ้า Follow God. มาเรียนพระวจนะ Come to study the Bible. ออกไปประกาศ Go out and proclaim. ออกไปรับใช้พระเจ้า Evangelize and serving God. นี่เรียกว่าใช้สิทธิ์อีกแบบหนึ่ง There is use the right. เป็นสิทธิอำนาจที่ดีกว่าเดิม The better right. พี่น้องเข้าใจไหมครับ To you. ถ้าพี่น้องทำอย่างนี้พระเจ้าจะยกชูท่านขึ้น If we doing this, we can see God พระ bless เจ้าจะอวยพรท่านขึ้น He bless us. เพราะการเดินกับพระเจ้านั้น Walking with God. ไม่ใช่เพียงถวาย10 รถเท่านั้น It's not only give the tithe. ไม่ใช่ถวายบุตรหัวปีเท่านั้น Not only give the firstborn. แต่เราต้องถวายแม้แต่ชีวิตของเรา But we must give even our life. เป็นเครื่องบูชาแด่พระเจ้า To be sacrificed, รับใช้พระเจ้า serving God. สุดท้าย The last thing, มอบถวายชีวิตที่บริสุทธิ์ give our holy life. นั่นหมายความว่าคริสเตียนต้องเดินกับพระเจ้าด้วยใจที่บริสุทธิ์ That means Christian must walk with God with a pure heart. คำว่าความบริสุทธิ์และความชอบธรรมจะมาด้วยกัน Holiness and righteousness come together. สองสิ่งนี้จะอยู่ในชุมชนของพระเจ้า These two things is sit in the people of คำว่าบริสุทธิ์คือปราศจากตำหนิและริ้วรอย
Holiness is pure, no defect, คือไม่มีบาป no sin. เพราะเมื่อเราเดินติดตามพระเจ้า Therefore, when we walk in God, เราต้องสารภาพบาปเสมอ we must always confess our อ sin, ธิษฐานกับพระเจ้า always pray to รั God, กษาพระสัญญาของพระเจ้า hold on His promise, สำนึกในพระคุณของพระเจ้า rely on His grace. รับใช้พระเจ้าในทุกสิ่งที่เราทำได้ What we can do. ยอห์นบทที่1ข้อที่9 John, 1 ยอห์นบทที่1ข้อที่ First John, chapter 1. 9บอกว่าถ้าเราสารภาพบาปของเรา If we confess our sin, พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม He is faithful and ก็จะทรงโปรดยกบาปให้กับเรา will forgive us และให้เราพ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น and set us free from all the wicked. พี่น้องชีวิตที่เดินกับพระเจ้าจะพ้นจากการอาธรรม Life that walking with God will be free from evil. ความอาธรรมไม่มีอำนาจเหนือชีวิตของเรา And righteousness don't have power upon you เพราะว่าเราเป็นของพระเจ้า because we are belong to God. พี่น้องเพราะฉะนั้น Therefore, ชีวิตของเราที่ผ่านมา our life, อะไรที่เราอธิษฐานแล้วพระเจ้ายังไม่ตอบ what that we pray and God still not answer. เราต้องการพระพรสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นยังไม่เกิดกับ And ท่าน the blessing that we are waiting for and it's still not happening. วันนี้เรารู้แล้ว Today we know ว่าเราจะต้องทำอย่างไร what we have to do. เราต้องเข้าใจความจริงบางอย่าง We must understand some truth, ที่บางครั้งเราอาจจะรับไม่ได้ which sometimes we cannot accept it. หรือใจเราอาจจะไม่กว้างพอที่จะทำตามที่พระเจ้าเรียกร้อง Our hearts might not generous enough to doing what God. แต่บางครั้ง But sometimes สิ่งที่เราทำนั้นทำให้พระเจ้าพอพระทัย what we doing is pleasing God. แม้ว่าเราจะรู้สึกไม่สบายใจ Even we feel uncomfortable, แต่พระเจ้าพอพระทัย but God pleased us, และพระเจ้าจะอวยพรท่าน and He will bless us, และพระเจ้าจะทำให้ท่านมีความชื่นชมยินดี and นะค you รับ will have joy. บางครั้งพระเจ้าทำอย่างนั้น Sometimes God doing it, แต่บางครั้งพระเจ้าอวยพรท่านเลย but sometimes God just bless you. แต่ถ้าเกิดว่าพระเจ้ายังไม่ได้อวยพร But if He not yet ในสิ่งที่ท่านต้องการในวันนี้ in what you require today, มาอธิษฐานด้วยกัน come and pray together. นึกถึงพระเยซูด้วยกัน Remember of Jesus. สำหรับคนที่พระเจ้าอวยพรแล้ว For those who already get blessed, จงขอบคุณพระเจ้า give thanks to God. ขอบคุณความรักของพระเจ้า Thank you for His ใน love, เวลาที่ผ่านมา for the time. พี่น้องเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน Let's ระ pray. ลึกถึงพระเยซู Remember of Jesus. ความรักของพระเยซู Remember His love ที่มีต่อเราทั้งหลาย that He has to us. ข้าแต่พระเจ้า Heavenly Father, ในพระนามพระเยซู in the name of Jesus, เราขอสรรเสริญพระเจ้า we praise Your name. ให้เราสารภาพบาปผิดของเราต่อพระเจ้า Let me confess our sin to God. ถ้าสิ่งใดที่เราได้ผิดบาปต่อพระเจ้า If there is anything that we commit, ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษนั้นให้กับเรา Lord forgive us. เรารู้ว่า We know that พระเจ้าทรงพระชนและยิ่งใหญ่ God is a living God พระเจ้าทรงบริสุทธิ์ and You are holy. พระเจ้าทรงบริบูรณ์ You are abundant. เราเชื่อพระเจ้า We believe in You เราวางใจพระเจ้า and we trust in You. ขอบคุณพระเจ้า We thank You, Lord. พี่น้องอธิษฐานด้วยกัน Pray together. บอกว่าเรารักพระเยซู